สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปิ๊กกี้ DIY เช่นเคยนะคะวันนี้พี่ปิ๊กก็จะชวนมาพับรถบรรทุกนะคะบรรทุกที่แสนง่ายมากเลยนะคะอุปกรณ์ก็มีเป็นกระดาษจัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะพับกึ่งกลางนะคะพับไม่ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะอันนี้คือไม่ยากเลยนะคะพี่ปิ๊กคอนเฟิร์มนะคะเด็กๆสามารถพับได้เลยนะคะเสร็จแล้วกางออกแล้วก็พับกึ่งกลางแบบนี้อีกรอบนึงนะคะกางออกอีกทีนึงเสร็จแล้วก็ครึ่งล่างนะคะเราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะกะเอานะคะพับไปเลยค่ะแผ่นแน่น1ส่วนแล้วก็พับอีกรอบนึงนะคะพับขึ้นไปค่ะแบบนี้นะคะแผ่นแน่นแล้วก็จะเหลือส่วนบนไว้นะคะแล้วก็กางออกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาลิ้นพันกันมาพับล้อรถนะคะก็คือพับลงมานะคะกะเอานะคะพับลงมาแบบนี้เลยกะเอาเลยค่ะได้ล้อแล้วนะคะได้ล้อรถแล้วต่อไปเราจะมาพับตรงส่วนบนของรถบรรทุกนะคะเราก็จะมาดูส่วนกึ่งกลางด้านบนที่เรายังไม่ได้พับเลยนะคะพับลงมาเลยค่ะตัวนี้จะกะเอานะคะเดี๋ยวพี่ทำลูกศรไว้นะคะพับมาถึงแค่ตรงนี้พอดีมันจะมีรอยของเขาอยู่นะคะแล้วก็รีดให้เรียบเลยนะคะแล้วก็จะมาพับกระจกรถนะคะเห็นไหมคะเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยพับขึ้นไปค่ะพับขึ้นไปชิดด้านบนเลยค่ะแล้วก็พับมุมหักลงมาเลยค่ะเป็นหน้ารถนะคะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ดูจบนะคะคลิปหน้ามาดูว่าพี่ปิ๊กจะชวนมาพับอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ